พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ไทยค่ะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับการเรียนแบบธรรมชาติใช่ไหมคะคุณครูได้ชมคลิปหลายๆคนแล้วนะคะเก่งมากค่ะในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาต่อกันที่หัวข้อถัดไปก็คือการเรียนแบบสัตว์นั่นเองนะคะการเรียนแบบสัตว์จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้ส่งงานก่อนหน้านี้ส่งงานให้คุณครูด้วยนะคะเพราะนี่เป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะถ้านักเรียนไม่รีบทำเนี่ยจะเป็นดินพอกหางหมูนะคะไปรับชมกันเลยค่ะก่อนอื่นมาดูความหมายของการเคลื่อนไหวเลียนแบบสัตว์กันก่อนนะคะการเคลื่อนไหวเลียนแบบสัตว์เนี่ยเป็นการเลียนแบบกิริยาท่าทางของสัตว์ต่างๆค่ะเช่นการกระโดดการคลานการบินการว่ายการเลื้อยเป็นต้นค่ะสัตว์ในภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า animal ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะลองให้นักเรียนเนี่ยดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวเลียนแบบสัตว์ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างมาดูตัวอย่างที่1นะคะการเคลื่อนไหวเลียนแบบม้าให้นักเรียนเนี่ยกำมือทั้งสองข้างยื่นไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะจะเดินแบบ2ขาหรือว่าจะดีดขาข้างหนึ่งขึ้นก็ได้ค่ะเป็นการเรียนแบบม้านั่นเองนะคะตัวอย่างที่2คือการเรียนแบบช้างค่ะมี2แบบนะคะมือนึงเนี่ยเราจะใช้จับหูแล้วอีกมือนึงยื่นออกมาเป็นงวงก็ได้ค่ะหรือว่าอีกท่านึงก็คือยื่นออกมาเป็นเท้าทั้งสองข้างข้างหน้าก็ได้นะคะเป็นการเรียนแบบช้างค่ะท่าต่อไปเป็นการเรียนแบบนกนั่นเองค่ะยื่นมือออกไปทั้งสองข้างนะคะด้านข้างกดข้อมือเล็กน้อยปลายนิ้วเนี่ยให้ชิดติดกันทั้งสองข้างเนี่ยระดับไม่เท่ากันนะคะเหมือนปีกนกที่กำลังบินอยู่นั่นเองค่ะท่าสุดท้ายคือการเรียนแบบปลานั่นเองนะคะการเรียนแบบปลาเนี่ยให้นักเรียนหันหน้าไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งมือทั้งสองข้างเนี่ยยื่นออกไปด้านหน้าและด้านหลังค่ะปลายนิ้วมือชิดติดกันหักข้อมือเล็กน้อยเมื่อนักเรียนเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยมือข้างหน้ากับมือข้างหลังเนี่ยจะว่ายไปมาเหมือนท่าปลาเลยนะคะจะสะบัดไปมาได้นั่นเองค่ะนี่คือการเรียนแบบปลานะคะสรุปแล้วนะคะการเคลื่อนไหวเรียนแบบสัตว์ก็คือการเคลื่อนไหวเรียนแบบปฏิกิริยาต่างๆของสัตว์นั่นเองเช่นการกระโดดการว่ายการบินเป็นต้นการบ้านวันนี้นะคะคุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยเลือกสัตว์มา1ชนิดค่ะที่นักเรียนชอบจากนั้นเนี่ยทำท่าทางเรียนแบบสัตว์ชนิดนั้นส่งในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะหวังว่าคุณครูจะได้รับการตอบรับจากนักเรียนเป็นอย่างดีนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ